ไม่ได้พอใจอยากนักแค่ไม่พอที่ใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจฟีลและยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเมื่อลูกศรคิดปิดยิ่งตรงมาปากหัวใจสเปคแบบไหนรู้แล้วแบบนี้ตอบแค่ได้ทันทีตอบจนที่ใจตามหาเจ้าคนนี้ฟินแลบอกตรงรักจุงแบอย่าอวดทุกคนแหละว่าพบเจ้าของหัวใจตกลงเช็คอินเลยอยู่ตรงเนี้ยมองตาได้เจอทุกเวลานี่แหละที่คำนับคำนาจะเขียนต้องการใคร